วันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวตลาดขายปลีกขายส่งอาหารทะเลที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในชลบุรีนะทั้งหลากหลายและสดมากๆไปดูกันค่ะปลากระบอก100ก็มีจาระเม็ด130ฉลาโลละ150 บาทเท่านั้นอันนี้เป็นปลาสากป๊อก40 บาทสดๆเลยนะกุ้งสดๆราคาต่ำ200ก็มีนะกินได้นะราคานี้ไซส์นี้นะแชบ๊วยทะเลโลละ450นะตัวใหญ่มากโอดำตรงนี้55 บาทเท่านั้นนะ40 บาทประดับหมึกกระตอย140 120อินซีไซย่อมโลละ170เป็นซีเล็กแค่100เดียวราคาเท่าปลาทูเลยอ่ะใครยังไม่ได้กดติดตามกันนะคะ และเดินทางไปกับเราค่ะวันนี้เราพาไปเที่ยวตลาดเช้าสัตหีบค่ะตลาดนี้เป็นตลาดที่ของเยอะมากๆเลยนะคะขายตั้งแต่ตีหนึ่งของทุกวันเลยค่ะไปดูกันว่ามีอะไรกันบ้างอินซี200เท่านั้นพร้อมแร่ให้ด้วยเอาเต่า220ไซส์เล็ก108เล็กๆ150เท่านั้นกะลีซีก็แร่ดิบได้นะ อันนี้เกรดซาซิมิกะลีซีอะค่ะกะลีซีอันนี้101อันนี้150พี่โอ้100เดียวก็มีนะขายยังไงพี่ตัวละ100พี่ตัวละ100 บาทเท่านั้นโอ้ปลาเก๋าตัวใหญ่ๆปลาที่นี่สดมากนะคะดูขึ้นมาจากเรือเลยใหญ่ได้ใจจริงๆนี่ปลากระบอกสดมากโลละ140เหรอคะป้าโอ้โหปลากระบอกตัวใหญ่ๆนะถ้าโฉมราคาป้า160นะคะจาระเม็ดเท่าไหร่140เท่านั้นนะคะจาระเม็ดที่นี่อินซีไซย่อมโลละ170เท่านั้นนะคะโอดำตรงนี้55 บาทเท่านั้นนะยังกินอยู่เลยปันซีเล็กเหรอคะโลเท่าไหร่คะ100เดียวเท่านั้นว้าวโอ้ยซีเล็กก็ไปทอดนะแค่100เดียวราคาเท่าปลาทูเลยอะปลาตาโตนะคะ50 บาทเท่านั้นอันนี้เป็นปลาสากป๊อก40 บาทสดๆเลยนะปลาตาเดียวโลละ130 บาทตลาดนี้ปลาจาบมีขายด้วยนะคะ40 บาทประดับปลาโอไลน์75 บาทเท่านั้นนะปลาทูโม่ง80อ๋อปลาทูแท้120นะมีปลาทูแท้ขายด้วยสดๆตาใสๆปลาสดๆเต็มไปหมดเลยอ่ะโอ้ปลาเก๋านี่ขายยังไงคะโลละ220จ้ะ220ปลาเม็ดที่นี่นะตัวใหญ่ๆราคา150 บาทต่อกิโลเท่านั้นปลาตาตุ้ง60หมูสีหรือตะมะแค่70 บาทเท่านั้นนะตัวใหญ่ๆอ่ะปลาอินทรี150นะหาอินทรีต่ำกว่า200ได้ที่ตลาดนี้นะคะแล้วก็มีทุกไซส์ด้วยอินทรีเบ็ดที่นี่โลละ200 บาทดูดิสดๆตาใสๆแบบนี้ตัวใหญ่มากเลยนะคะตลาดนี้คือไม่แพงเลยอันนี้กระเบนตัดเนาะโลละ200ตัวนี้13 กิโลหูขายโลละ200 บาทใช่ไหมคะถ้ายกตัว120กระพงตัวใหญ่มาก 3-4 โลนะโลละ140 บาทเท่านั้นนี้ถ่ายยังไงก็ไม่หมดจริงๆของสดเยอะมากค่ะใครอยากมาเลือกซื้อของสดไปทำกินนะเยอะมากจริงปลากระบอก100ก็มีจาระเม็ด130สละสดโลละ100ทุกคนน้องตัวใหญ่มากสละอินทรี200ก็มีนะคะนี่เยอะมากจริงตลาดนี้หูปลาซากใหญ่มากโลละ120นะตะมะ65ก็มีหูยิ่งเดินมายิ่งถูกนะเนี่ยนี่ก็มีกุ้งหลายร้านนะคะตื่นตาตื่นใจมากมาที่นี่ตอนเช้าเลือกไม่ถูกเลยอ่ะร้านเยอะมากเลยอ่ะเลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะตลาดนี้เลือกตัวใหญ่ๆก่อนมาเช้าได้เลือกก่อนนะ200ต้นๆก็ไปผัดได้ละ
กุ้งสดๆราคาต่ำ200ก็มีนะ กินได้นะราคานี้ไซส์นี้นะ แชบ๊วยทะเลโลละ450นะตัวใหญ่มากหมึกกระตอย140 120ก็มีโอ้สำหรับหมึกที่นี่นะราคาไม่แพงเลยหมึกกล้วยตัวใหญ่ๆแบบนี้โลละ300อันนี้ซื้อไปขายป่ะคะพี่ซื้อไปขายได้กำไรนะตัวใหญ่มากเอาไปย่างขายก็ได้หมึก2327ก็มีนะคะหมึกตก340ตัวใหญ่ๆอย่างนี้ปูเป็นราคา3538และถ้าเป็นน็อกแล้วอยู่ที่250นะไซส์เบอร์เล็ก150ก็มีนะคะไซส์ยำปูใหญ่ๆ450นะคะเป็นเลือกได้นี่อันนี้400นะไซส์ย่อมนะราคา400บาทเท่านั้นอันนี้350เท่านั้นนะคะอันนี้400นะคะปูสดๆก็มีนะคะตลาดนี้เป็นราคาไม่แพงนะตลาดนี้ของเยอะหลากหลายมากหอยโลเท่าไหร่ล่ะคะ180ค่ะ180นะ24ตัวใหญ่ๆแบบนี้นะคะเนื้อแน่นๆฉ่ำๆเลยนะน้องหอยลายที่นี่จะหายใจแล้วก็พ่นน้ำนี่ถุงใหญ่ๆ240ถ้าเป็นหอยเชลล์อะคะหอยเชลล์ก็150ค่ะ150นะคะ160ได้ตั้งเยอะเลยเขาบอกว่าเหลืองๆนี่เป็นไข่ของเขานะกินได้โอ้อยากให้ดู หอยใหญ่โตอะไรคะ200ค่ะ200ไซส์เล็ก150นะคะแมงดาทะเลโลละ260นะคะนอกจากจะมีของสดแล้วผักผลไม้อาหารต่างๆมีขายครบนะคะก็มาซื้อได้ของทะเลสดๆมีเกือบทุกซอยเลยนะกระจายอยู่เยอะมากปูอย่างนี้ขายยังไงอะคะโลละ500อันนี้เป็นกล้ามเล็กนะคะโลละ500ถ้าเป็นใหญ่หน่อยอันนี้700นะนี่นะคะของทะเลสดๆของไม่ทะเลก็มีปลานิลต่างๆก็เยอะนะปลานิลโลละ45บาทก็มีนะคะ50บาท50บาทเท่านั้นนะนวลจันทร์ที่นี่ให้สดๆหายใจอยู่ปลาสวายป่ะคะอยู่ที่50บาทน้องสดๆตัวเท่าแขนเลยโลกว่าค่ะโอ้นี่ปลากายตัวใหญ่มากค่ะสดมากอย่างนี้โลอะไรคะ150บาทเท่านั้นนะคะปลากายสดๆตัวใหญ่ๆแห้งก็มีขายนะคะกุ้งขีดละ90บาทหมึกต่างๆปลาเค็มต่างๆมีครบมากที่นี่ซื้อเป็นของฝากก็ได้ขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงเหรอคะขายตั้งแต่ตีหนึ่งถึง11โมงเลยนะคะตลาดนี้แม่ค้าต้องรับไปขายนะคะถ้าใครอยากหาของทะเลสดๆก็แนะนำตลาดนี้เลยค่ะมาเช้าๆนะคะมีของให้เลือกหลากหลายมากจริงๆค่ะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกดไลค์กดแชร์ไปชวนเพื่อนๆด้วยนะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะรับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะสวัสดีค่ะ